เกมระดับ Triple A ที่ต้องใช้เครื่องแรงสเปคเครื่องสูงแต่วันนี้คุณเล่นได้แค่มีอินเทอร์เน็ตเพราะนี่คือเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนวงการเกมทั่วโลกอย่าง Cloud Gaming ค่ะเล่นเกมผ่านระบบ Cloud แบบเรียลไทม์ดังนั้นไม่ต้องติดตั้งไม่ต้องอัปเกรดเครื่องแค่เชื่อมต่อก็เล่นได้ทุกที่ทุกเวลา Inside Gaming จะเจาะลึกทุกเรื่องของ Cloud Gaming ว่ามันทำงานอย่างไรใครคือผู้นำและมันจะกำหนดอนาคตของเกมอย่างไรบ้างห้ามพลาดสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่รายการ Inside Gaming รายการที่จะพาคุณไปเจาะลึกเทรนด์เทคโนโลยีและนวัตกรรมในวงการเกมทั่วโลกค่ะในวันนี้เราจะพาคุณไปรู้จักกับอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่กำลังปฏิวัติวงการเกมนั่นคือ Cloud Gaming ที่ให้คุณเล่นเกมได้ทุกที่โดยไม่ต้องมีเครื่องลองจินตนาการถึงการเล่นเกมที่คุณรักได้ทุกอุปกรณ์ตามไปดูกันค่ะว่าเทคโนโลยีมหัศจรรย์นี้มีที่มาและกลไกที่ทำงานที่น่าทึ่งยังไงในยุคหนึ่ง All Life พยายามให้ผู้เล่นสตรีมจากเซิร์ฟเวอร์ผ่านอินเทอร์เน็ตแต่ด้วยความเร็วของอินเทอร์เน็ตในขณะนั้นและเทคโนโลยีการบีบอัดภาพที่ยังไม่สมบูรณ์จึงทำให้เกิดปัญหา latency หรือความหน่วงอย่างรุนแรงแม้ว่า On Life จะปิดตัวลงแต่ก็เป็นจุดเริ่มของแนวคิดเกมอยู่บนคลาวด์ที่พิสูจน์แล้วว่าเป็นไปได้จนกระทั่งในปัจจุบันเทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงทั้งไฟเบอร์ออปติกและการมาของ 5G ที่มี latency ต่ำมากเข้ามาช่วยแก้ปัญหาคอขวดตรงนี้ส่งผลให้ Cloud Gaming กลายเป็นความจริงและเติบโตอย่างก้าวกระโดดหลักการทำงานของ Cloud Gaming ไม่ซับซ้อนแต่เข้าใจง่ายและทรงพลังค่ะเราไปดูวิธีการพร้อมกันค่ะโดยขั้นตอนที่ 1 การประมวลผลเกมทั้งหมดจะถูกรันและประมวลผลอยู่บนเซิร์ฟเวอร์ประสิทธิภาพสูงของผู้ให้บริการอย่างเช่นเซิร์ฟเวอร์ที่มี NVIDIA GPU ระดับเทพซึ่งไม่ใช่บนอุปกรณ์ของผู้เล่นขั้นตอนที่ 2 การสตรีมภาพเซิร์ฟเวอร์จะทำการเรนเดอร์ภาพออกมาเป็นวิดีโอคุณภาพสูงแล้วจึงส่งภาพแบบวิดีโอสตรีมมิ่งมาที่หน้าจออุปกรณ์ของผู้เล่นแบบเรียลไทม์และขั้นตอนที่ 3 การควบคุมการกดปุ่มหรือการควบคุมใดๆของผู้เล่นจะถูกส่งกลับไปยังเซิร์ฟเวอร์ทันทีสรุปคืออุปกรณ์ของเราทำหน้าที่แค่รับชมวิดีโอและส่งคำสั่งเท่านั้นดังนั้นจึงทำให้คุณไม่ต้องใช้คอมแรงหรือคอนโซลระดับสูงแค่มีอินเทอร์เน็ตที่เสถียรและแรงมากพอก็เล่นได้เหมือนเครื่องเกมราคาแพงค่ะและนี่คือสิ่งที่ Cloud Gaming มอบให้คืออิสระในการเล่นเกมค่ะลองนึกภาพการเล่นเกมฟอร์มยักษ์อย่าง Hogwarts Legacy หรือ Cyberpunk 2077 บนโทรศัพท์มือถือขณะเดินทางหรือบนสมาร์ททีวีในห้องนั่งเล่นโดยไม่ต้องเสียบสายหรือติดตั้งอะไรเลยด้วยเหตุนี้ Cloud Gaming จึงทำให้เกิด Cross Device Gaming อย่างแท้จริงและทุกอุปกรณ์ที่รองรับมีตั้งแต่มือถือทั้งระบบ iOS และ Android หรือแท็บเล็ตและสมาร์ททีวีไปจนถึงโน้ตบุ๊กธรรมดาเพราะเกมก็ยังคงลื่นไหลด้วยกราฟิกสูงสุดระดับ Ultra Setting เหมือนรันบนเครื่องระดับสูงและนอกจากนี้ยังช่วยแก้ปัญหาเรื่องพื้นที่จัดเก็บในอุปกรณ์ของคุณเนื่องจากเกมทั้งหมดอยู่บนคลาวด์จึงไม่ต้องเปลืองพื้นที่ในเครื่องของคุณเลยแม้แต่น้อยค่ะปัจจุบันสนาม Cloud Gaming มีตลาดแข่งขันที่ดุเดือดมากและมีผู้ลงทุนรายใหญ่สนใจและเข้ามาแข่งขันอย่างเต็มตัวสำหรับ Cloud Gaming อย่างเช่น NVIDIA GeForce Now บริการ Cloud Gaming จาก NVIDIA ที่คุณสามารถสตรีมเกม PC คุณภาพสูงไปยังอุปกรณ์ต่างๆเช่นมือถือแท็บเล็ตโน้ตบุ๊กหรือสมาร์ททีวีได้โดยไม่จำเป็นต้องมีคอมพิวเตอร์สเปคสูงหรือดาวน์โหลดเกมลงเครื่องจุดเด่นคือการให้คุณเชื่อมต่อกับร้านขายเกมที่คุณมีอยู่แล้วและสามารถสตรีมเกมเหล่านั้นด้วยคุณภาพกราฟิกที่สูงที่สุดของ NVIDIA Xbox Cloud Gaming หรือ xCloud บริการสตรีมมิ่งของ Microsoft ที่ให้คุณเล่นเกมจาก Xbox ได้บนอุปกรณ์ต่างๆเช่นโทรศัพท์มือถือ PC หรือคอนโซลโดยไม่ต้องดาวน์โหลดหรือติดตั้งเกมเพียงแค่สมัครสมาชิก Xbox Game Pass Ultimate และมีอินเทอร์เน็ตที่เสถียรซึ่งให้คุณเล่นเกมกว่า100เกมบนมือถือหรือ PC ผ่านคลาวด์และนี่เป็นจุดแข็งที่แข็งแกร่งที่สุดในแง่ของ Content Library PlayStation Plus Premium Streaming เล่นเกมผ่านระบบ Cloud Streaming ที่เป็นส่วนหนึ่งของแผน PlayStation Plus Premium ซึ่งช่วยให้ผู้เล่นสามารถสตรีมเกมจากแคตตาล็อกได้โดยไม่ต้องดาวน์โหลดโดยเน้นไปที่เกมเก่าๆและเกมของ PS4 และ PS5 บางส่วนที่คุณสามารถเล่นได้ทันทีบน PC หรือ PS5 Amazon Luna บริการเกมบนคลาวด์ของ Amazon ที่ช่วยให้ผู้ใช้สามารถสตรีมและเล่นเกมได้โดยไม่ต้องซื้อเครื่องเล่นเกมคอนโซลหรือ PC ที่มีสเปคสูงและเน้นการบูรณาการกับแพลตฟอร์มอื่นๆอย่าง Twitch และ Prime Gaming นอกจากนี้ยังมีผู้ให้บริการท้องถิ่นและผู้ให้บริการจากเกาหลี
และญี่ปุ่นที่เริ่มพัฒนาแพลตฟอร์มของตัวเองจึงทำให้ตลาดนี้มีการแข่งขันสูงและเป็นประโยชน์กับผู้บริโภคอย่างเราๆค่ะดังนั้น Cloud Gaming จึงเป็นอนาคตของอุตสาหกรรมเกมออนไลน์ด้วยข้อดีหลักๆดังนี้ด้านความประหยัดไม่ต้องซื้อเครื่องเกมราคาแพงและไม่ต้องอัปเกรดการ์ดจอทุกปีจึงประหยัดเงินลงทุนด้านฮาร์ดแวร์ไปได้มากด้านความสะดวกไม่ต้องโหลดเกมไม่ต้องอัปเดตแพทช์แค่สมัครสมาชิกกดปุ่มก็เล่นเกมระดับ AAA ได้ทันทีและยังเข้าถึงง่ายทุกคนที่มีมือถือหรือโน้ตบุ๊กธรรมดาก็สามารถเข้าถึงเกมระดับโลกได้ซึ่งเป็นการขยายฐานผู้เล่นไปทั่วโลกสุดท้ายนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเพราะช่วยลดการใช้พลังงานเนื่องจากไม่ต้องพึ่งฮาร์ดแวร์ประสิทธิภาพสูงในบ้านคุณแต่การประมวลผลถูกรวมศูนย์ไว้ที่ Data Center ที่มีการจัดการพลังงานอย่างมีประสิทธิภาพแต่เหรียญมักมี2ด้านเสมอค่ะCloud Gaming ยังคงมีความท้าทายสำคัญที่ต้องเร่งแก้ไขปัญหาที่ 1 เรื่องความหน่วงแม้ว่า 5G จะช่วยได้มากแต่ latency ที่เกิดจากการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตยังเป็นอุปสรรคสำคัญโดยเฉพาะเกมที่ต้องการความแม่นยำสูงอย่างเช่นเกม FPS และแนว competitive เพราะความหน่วงเพียงเสี้ยววินาทีก็ส่งผลต่อประสบการณ์การเล่นเกมส่วนปัญหาที่ 2 ด้านคุณภาพและความเสถียรปัญหาความเสถียรของเครือข่ายในบางพื้นที่หรือหากอินเทอร์เน็ตของเราช้าลงภาพก็จะแตกหรือเฟรมเรทจะลดลงทันทีและปัญหาที่ 3 ค่าบริการและลิขสิทธิ์ค่าบริการรายเดือนอาจสูงกว่าการซื้อเกมปกติและการที่เราไม่ได้เป็นเจ้าของเกมจริงๆมีแค่สิทธิ์ในการสตรีมเกมอาจเป็นข้อจำกัดสำหรับผู้เล่นบางคนอย่างไรก็ตามบริษัทต่างๆกำลังเร่งแก้ปัญหานี้ทั้งการสร้าง Edge Server ไกด์ผู้ใช้งานและการพัฒนาอัลกอริทึมการบีบอัดให้ดีขึ้นเพื่อให้การเล่นเกมบนคลาวด์เป็นไปได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดค่ะและอนาคตของ Cloud Gaming ที่จะไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การเล่นเกมบนมือถือเพียงอย่างเดียวค่ะอันดับแรกด้านการบูรณาการกับเทคโนโลยีใหม่ที่จะเชื่อมต่อเข้ากับ AI ช่วยในการประมวลผล 5G 6G ลดความหน่วงให้เสถียรขึ้นและความสมูทบนอุปกรณ์สวมใส่อย่างแว่น VR AR headset ต่อมาด้าน Metaverse and Cloud Gaming จะเป็นรากฐานสำคัญของโลก Metaverse เพราะมันจะช่วยประมวลผลโลกเสมือนจริงที่มีกราฟิกสูงมากให้สามารถเข้าถึงได้จากทุกอุปกรณ์และแนวโน้มตัวเลขการเติบโตนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าภายในปี 2030มูลค่าตลาด Cloud Gaming จะทะลุ 100,000 ล้านดอลลาร์ซึ่งจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของอุตสาหกรรมเกมในอนาคตส่งผลให้การซื้อเครื่องเกมแรงอาจกลายเป็นอดีตไปได้เลยค่ะและก่อนจะจบรายการค่ะเรามีช่วงพิเศษที่ทุกคนรอคอยกับช่วง Gaming News Update ขอต้อนรับคุณเบียร์ค่ะและเราไปดูกันว่าวงการเกมตอนนี้มีอะไรอัปเดตกันบ้างค่ะสวัสดีครับวันนี้เรามาอัปเดตข่าวในวงการเกมในรอบสัปดาห์นี้กันดีกว่าครับว่ามีข่าวอะไรที่น่าสนใจบ้างครับตันเตรียมพลิกโฉมบริษัทกับนโยบาย AI First ปรับโครงสร้างและระบบการทำงานพร้อมลงทุนกว่าแสนล้านวอนนี่ดูเหมือนจะเป็นข่าวที่ทำให้เกมเมอร์หลายคนเป็นกังวลโดยเฉพาะเกมเมอร์ที่ชื่นชอบของเกมค่ายนี้ที่ประกาศผันตัวเองมาเป็นบริษัทที่เน้นการทำงานด้วย AI Intel จัดเวิร์กช็อปโชว์ศักยภาพ AI PC กับการใช้งานจริงในชีวิตประจำวันซึ่งต่อจากนี้ไปงานสร้างสรรค์ที่ต้องใช้เวลานานอย่างการตัดต่อภาพหรือวิดีโอการลบวัตถุที่ไม่ต้องการออกจากพื้นหลังหรือการเพิ่มลูกเล่นพิเศษต่างๆสามารถทำได้ง่ายเพียงไม่กี่คลิกบน AI PC แม้ไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตก็ตาม Battlefield 6 ที่ได้เปิดตัวไปไม่นานปล่อยเทรลเลอร์ใหม่ของซีซั่น1เพิ่มของใหม่ทั้งแผนที่อาวุธและสกรีนและหมวดใหม่แบบจุกๆพร้อมลุยกันในวันที่28ตุลานี้เรามาดูเกมที่จะวางจำหน่ายที่น่าสนใจในรอบสัปดาห์นี้กันดีกว่าครับในวันที่29ตุลานี้เกม The Outer Worlds 2เกมนี้จะเป็นเกมแนว RPG มุมมองบุคคลที่1ในทีมไซไฟผู้เล่นรับบทเป็นเจ้าหน้าที่สายสืบที่ต้องสืบค้นหาเหตุการณ์ประหลาดก่อนจะตกมาในโลกอาร์เคเดียนที่เต็มไปด้วยสงครามและความไม่สงบและในวันที่30ตุลาเกม Dragon Quest 1 และ 2 HD 2D Remake คือการพัฒนาเกมยุค Famicom ใหม่ด้วยกราฟิก HD 2D แบบ Auto Path แทน Warrior โดยเนื้อเรื่องภาคแรกผู้เล่นจะรับบทเป็นผู้กล้าในอาณาจักรอาร์เรนการ์ดเข้าต่อสู้กับปีศาจและช่วยเจ้าหญิงส่วนภาค2จะเล่าถึงเจ้าชายแห่งมิดเดิลฮอลที่ต้องไล่ล่าพ่อมดฮากอนและนี่คือข่าวอัปเดตในรอบสัปดาห์นี้นะครับในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรมาใหม่อย่าลืมกดติดตามชมได้ในช่อง Innover ในรายการ Inside Gaming ครับสวัสดีครับขอบคุณสำหรับข่าวอัปเดตในรอบสัปดาห์ที่คุณเบียร์เอามาฝากค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ใต้คลิปคุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวจากช่อง Innover หรือติดตามเราได้ที่ Facebook TikTok YouTube เพียงพิมพ์คำค้นหาคำว่า Innover และอีกหนึ่งช่องทางที่เว็บไซต์ www.innover.biz
คอมเมนต์พูดคุยและให้กำลังใจกันใต้คลิปได้เลยนะคะสุดท้ายนี้ Cloud Gaming คืออีกหนึ่งก้าวสำคัญของวงการเกม ที่เปลี่ยนจากการเล่นเกมในเครื่องมาเป็นเล่นเกมได้ทุกที่บนคลาวด์มอบอิสระในการเล่นให้กับทุกคนอย่างแท้จริง และเป็นเทคโนโลยีที่น่าจับตาที่สุดในยุคนี้ค่ะสำหรับวันนี้รายการ Insight Gaming ทางช่อง InnoWorld ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ